เปิดตัวแล้วครับกับ Sony Xperia One Mark 8 หรือว่า Mark 8 นั่นเองนะครับผมรอบนี้เขา refresh ดีไซน์มาใหม่เอี่ยมนะครับในรอบหลายปีเลยเรียกว่าเปลี่ยนกันแบบจำไม่ได้เลยครับผมพร้อมกับเปลี่ยนตัวเซ็นเซอร์กล้องเทเลโฟโต้ใหม่ด้วยนะครับผมรอบนี้เซ็นเซอร์ใหญ่ขึ้นถึง4เท่าและยังเก็บจุดเด่นต่างๆของ Sony Xperia เอาไว้ให้ครบครันเหมือนเดิมนะครับผมรุ่นนี้จะมีอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยเริ่มที่งานดีไซน์ก่อนเลยนะครับผมรอบนี้เขาใช้งานดีไซน์ที่เรียกว่า All Design นะครับผมที่แปลว่าแร่ธาตุนั่นเองนะครับผมเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากอัญมณีดิบแล้วก็ผิวสัมผัสต่างๆของธรรมชาติครับตัวเครื่องมีความหนาอยู่ที่ 8.3 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 200 กรัมครับซึ่งถือว่าเบามากๆเมื่อเทียบกับเรือธงรุ่นอื่นๆครับตัวกระจกหน้าจอใช้กระจก Gorilla Glass Victus 2ครับผมส่วนฝาหลังเนี่ยเป็น Gorilla Glass Victus เหมือนกันจะเป็นรุ่นแรกนะครับการกันน้ำกันฝุ่นอยู่ที่ IP65 IP68 นะครับผมก็คือกันฝุ่นได้เต็มๆนะครับผมกันน้ำสาดใส่สามารถเอาจุ่มน้ำได้ครับส่วนเรื่องการสแกนลายนิ้วมือนะครับผมรุ่นนี้เขายังเก็บปุ่มสแกนลายนิ้วมือด้านข้างเครื่องเอาไว้เหมือนเดิมนะจะไม่ได้อยู่ในหน้าจอแบบที่ปัจจุบันนิยมใช้กันครับและอีก3ฟีเจอร์สำคัญที่มีเฉพาะใน Xperia เท่านั้นนะครับอย่างแรกคือช่องใส่ซิมนะครับที่สามารถแกะออกมาได้ง่ายๆโดยที่ไม่ต้องใช้เข็มจิ้มครับผมอย่างที่2ก็คือตัวนี้เขายังมีช่องหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรอยู่นะครับผมซึ่งเรียกว่าหายากมากๆในปัจจุบันครับและอย่างที่3ก็คือเขายังมีปุ่มชัตเตอร์มาให้ด้วยนะครับผมที่สำคัญคือเขาจะเป็นปุ่มชัตเตอร์แบบ2จังหวะครับผมคือสามารถกดครึ่งปุ่มเพื่อโฟกัสแล้วก็กดเต็มปุ่มเพื่อถ่ายภาพได้ครับผมสำหรับสีสันนะครับ Sony Xperia One Mark 8เนี่ยมีทั้งหมด4สีด้วยกันครับผมก็จะมีตัวสีดำครับผมสีเงินสีแดงแล้วก็สีทองครับอันนี้ก็มีคนแอบแซวนิดนึงว่าสีดูแบบมีอายุนิดนึงนะครับมาต่อกันที่หน้าจอนะครับตัวนี้ใช้หน้าจอ OLED ขนาด 6.5 นิ้วอัตราส่วนอยู่ที่ 19.5 ต่อ 9 ครับผมความละเอียดอยู่ที่ Full HD Plus แล้วก็ Refresh Rate อยู่ที่ 120 เฮิร์ตซ์ครับผมก็อาจจะรู้สึกความละเอียดอาจจะน้อยไปนิดนะครับเมื่อเทียบกับสเปคเรือธงปัจจุบันที่มักจะใส่กันมา 2K เป็นอย่างน้อยนะแต่ว่าเขาจะมีฟีเจอร์ด้านภาพเติมเข้ามานะครับก็คือตัว Bravia AI Image Adjustment นะครับที่ใส่เข้ามาในหน้าจอซึ่งตัวเนี้ยเขาจะใช้เอไอเนี่ยปรับภาพแบบ Real Time ตามคอนเทนต์ที่เรารับชมอยู่ครับผมนอกจากนี้เขาใส่ตัวเซ็นเซอร์รับแสงมา2ตัวนะครับผมใส่มาที่ด้านหน้าเครื่องฝั่งหน้าจอแล้วก็ด้านหลังเครื่องด้วยซึ่งเขาจะทำการอ่านค่าแสงรอบตัวเครื่องนะครับเพื่อเอามาปรับความสว่างของหน้าจอให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมตอนนั้นที่สุดครับด้านลำโพงนะครับเขามาพร้อมกับลำโพงคู่หน้านะครับผมเป็นระบบ Dolby Atmos ด้วยซึ่งเรื่องเสียงเนี่ยเป็นส่วนที่เขาจริงจังเป็นพิเศษนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวช่องหูฟัง 3.5 ครับซึ่งเขาใช้การบัดกรีผสมทองคำกรรมสิทธิ์เฉพาะครับผมเพื่อให้การส่งสัญญาณเสียงเนี่ยมีการสูญเสียน้อยที่สุดครับผมมีเจ้าตัว DSEE Ultimate นะครับผมที่ช่วยการ Up Scale ฟื้นฟูคุณภาพเสียงนะครับด้วยเอไอครับผมซึ่งตัวเนี้ยสามารถใช้งานได้ทั้งแบบไร้สายแล้วก็มีสายเลยครับ มาต่อกันที่กล้องกันบ้างนะครับผมกล้องก็เป็นอีกจุดเด่นของรุ่นนี้เลยนะครับผมรุ่นนี้ก็เป็นกล้องไซส์นะครับผมกล้องหลังเป็นเซตอัป3ตัวครับผมกล้องหลักความละเอียดอยู่ที่48ล้านพิกเซลเซนเซอร์ Exmor T ขนาดอยู่ที่1/1.35 นิ้วรูรับแสงอยู่ที่ f 1.9ครับตัวที่2เป็นกล้องมุมกว้างอันต้าไวด์ความละเอียดอยู่ที่48ล้านพิกเซลเช่นเดียวกันครับผมเซนเซอร์เป็น Exmor RS ขนาดอยู่ที่1/1.56 นิ้วครับรูรับแสง f 2.0ตัวนี้มุมภาพอยู่ที่104องศารองรับการถ่ายมาโครที่ระยะ5เซนติเมตรครับและตัวที่3ครับเป็นจุดเด่นของเขาเลยก็คือตัวกล้องเทเลโฟโต้ตัวใหม่ครับผมความละเอียดอยู่ที่48ล้านพิกเซลเซนเซอร์ Exmor RS ครับผมตัวนี้ขนาดอยู่ที่1/1.56 นิ้วครับผมถ้าเทียบกับรุ่นที่แล้วเนี่ยคือเซนเซอร์ใหญ่ขึ้นถึง4เท่าครับตัวนี้รูรับแสงอยู่ที่ f 2.8ด้วยครับผมระยะซูมอยู่ที่70มิลลิเมตรครับหรือประมาณ3เท่านั่นเองรองรับการซูมแบบไฮบริดซูมสูงสุดอยู่ที่140มิลลิเมตรครับหรือประมาณ5.8เท่าครับรองรับการโฟกัสดวงตาแบบเรียลไทม์ส่วนกล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่12ล้านพิกเซลรูรับแสง f 2.0ครับมุมรับภาพอยู่ที่83องศาจุดเด่นรอบนี้คือเจ้าตัว AI Camera Assistant นะครับผมมีการเอาเอไอเนี่ยเข้ามาช่วยประมวลผลถ่ายภาพเสร็จปุ๊บเขาจะเอาเอไอมาวิเคราะห์ภาพที่เราถ่ายนะครับผมพวกฉากหลังวัตถุต่างๆเราถ่ายอะไรพวกนี้นะครับแล้วเขาก็จะแนะนำการปรับแต่งภาพให้สวยงามนะครับไม่ว่าจะเป็นสีสันความสว่างโบเก้ต่างๆนะครับผมแล้วก็จะแนะนำลุกขึ้นมาให้เรากดเลือกได้เลยนะครับผมอีกอันคือเจ้าตัว Human Pose Estimation เทคโนโลยีนะครับผมจะเอาเอไอเนี่ย
เอามาคำนวณท่าโพสต่างๆของคนในเฟรมวิดีโอของเรานะครับผมเพื่อมาช่วยในการจัดเฟรมให้เหมาะสมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพกว้างแล้วก็เอามาจัดเฟรมใหม่ให้เป็นวิดีโอแนวตั้งนะครับโดยที่คนเนี่ยก็จะไม่หลุดออกไปหรือต่อให้ถ่ายแนวนอนที่มีการเคลื่อนไหวก็ตามนะครับผมก็จะมีตัว position lock นะครับผมทำให้ตัวแบบของเราเนี่ยอยู่เซนเตอร์สวยงามตลอดเวลาครับส่วนโหมดมืออาชีพก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับผมครบครันมาต่อกันเรื่องประสิทธิภาพกันบ้างนะครับผม Sony Xperia One Mark 8นะขับเคลื่อนด้วยชิปเซตตัว Snapdragon 8 Elite Gen 5นะครับก็คือตัวท็อปสุดของ Snapdragon ณตอนนี้ครับผมแรมเป็น LPDDR5X ส่วนพื้นที่เก็บข้อมูลเป็น UFS 4.0 นะครับที่สำคัญก็คือตัวนี้เราสามารถใส่เจ้าตัว microSD card เพิ่มได้ด้วยสูงสุดถึง2 TB ครับซึ่งต้องบอกว่าหาได้ยากมากๆในปัจจุบันนะครับผมซึ่งเอาเข้าจริงมันก็ไม่ค่อยได้จำเป็นขนาดนั้นด้านระบบระบายความร้อนนะครับก็จะมีเจ้าตัว Vapor Chamber ใส่มาให้นะครับผมทำงานร่วมกับเจ้าตัวแผ่นกราไฟต์ช่วยในการนำพาความร้อนแล้วก็กระจายความร้อนไม่ให้กระจุกตัวครับระบบปฏิบัติการจะมาพร้อม Android 16นะครับผมแล้วก็การันตีการอัปเดต Android 4 ครั้งแล้วก็อัปเดตตัวแพตช์ความปลอดภัย6 ปีทีเดียวครับผมก็เรียกว่าทำได้ดีครับตรงนี้ส่วนการเชื่อมต่อนะครับผมตัวนี้รองรับ Wi-Fi 7รองรับบลูทูธ 6.0 ครับผมตัวพอร์ต USB เนี่ยเป็น USB 3.2 ครับผมความเร็ว5 Gbps ครับผมแล้วก็ตัวนี้รองรับ DisplayPort ด้วยนะครับผมสามารถต่อภาพออกหน้าจอความละเอียด 4K 60 fps ได้เลยส่วนแบตเตอรี่นะครับผมรุ่นนี้ให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์ครับผมรองรับการชาร์จแบบมีสายอยู่ที่ 30 วัตต์ครับผมใช้มาตรฐานตัว USB PD PPS นะครับผมก็หัวชาร์จหาง่ายครับส่วนการชาร์จแบบไร้สายครับรองรับอยู่ที่ 15 วัตต์แล้วก็มีแบตเตอรี่แชร์ด้วยนะครับก็คือสามารถชาร์จย้อนกลับมาอุปกรณ์อื่นได้ด้วยสรุปนะครับกับ Sony Xperia One Mark 8นะครับผมรุ่นนี้ก็ยกเครื่องการดีไซน์มาใหม่เลยครับแปลกตาไปจากเดิมครับผมมาพร้อมกับกล้องซูมเทเลโฟโต้ใหม่ที่เซ็นเซอร์ใหญ่ขึ้นถึง4 เท่าให้คุณภาพที่ดีขึ้นชัดเจนครับผมแม้จะไม่มีการซูมด้วยการขยับชิ้นเล่นเหมือนรุ่นก่อนๆแล้วก็ตามพร้อมกับจุดเด่นที่หาได้เฉพาะบน Sony Xperia เท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องซิมที่สามารถถอดออกมาโดยที่ไม่ต้องใช้เข็มจิ้มนะครับมีช่องหูฟัง 3.5 มาด้วยแล้วก็ยังสามารถใส่ตัว micro SD card ได้ด้วยแล้วก็ยังมีเจ้าตัวปุ่มชัตเตอร์นะครับแบบ2จังหวะอยู่ที่ข้างเครื่องด้วยครับผมก็น่าจะถูกใจสาวก Xperia อย่างแน่นอนครับรุ่นนี้มาดูที่ราคากันบ้างนะครับผมต้องบอกว่าตอนเนี้ยเขาเปิดให้ Pre-order ในไทยแล้วนะครับผมก็มีทั้งหมด2ความจุด้วยกันนะครับสำหรับตัวความจุ256 GB เนี่ยก็ราคาอยู่ที่ 4990 บาทครับผมสีมีให้เลือกครบ4สีเลยนะครับผมส่วนอีกความจุหนึ่งจะเป็นความจุ1เทราไบต์เลยครับจะมีเฉพาะสีทองเท่านั้นนะครับอยู่ที่ 55,990 บาทครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ในช่องคอมเมนต์นะครับใครสนใจเนี่ยไปกดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับผมส่วนใครมีคำถามข้อสงสัยหรืออยากคุยกับเพื่อนๆในช่องนะครับผมสามารถพิมพ์ที่ช่องคอมเมนต์กันได้เลยครับผมส่วนใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ